คุณผู้ชมครับวันนี้มาดูเลยลังอีของรถ Basic Hot Wheels นะครับว่ามันมีอะไรกันไหมนี่มันอะไรกันมั่งเอาเดี๋ยวไปกันเร็วๆเลยดีกว่านะเพื่อความรวดเร็วของเวลาให้กระชับหน่อยพอไปค่อนข้างที่จะแกะมาจัดไปดึงความแรงของไปดูเห็นอาจจะมืดๆหน่อยขออภัยไว้นะจ๊ะลุงนี้เหมือนเดิมโอ้โหดูท่าทางจะมืดจริงอะไรจริงเวลาไม่หน่อยเซ่คุณผู้ชมช่างมันขนาดน้ามาแถวแรกก่อนเลยมาแล้วอะไรเนี่ย Custom Force เป็น Ford Custom นะจ๊ะคุณผู้ชมไม่รู้แหละผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะเอาที่พอรู้ก็แล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างในนี้แล้วก็ต่อมามีนี้ด้วยรถอะไรเนี่ยดูนี่เอสตูดจะอะไรช่างมันไปดีกว่าอ่านไม่ออกขอโทษทีครับไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็มีรถนี่ดาวอังคารมีนี่ครับ Honda City มันมีอยู่แล้วในลัง E นะลัง E เป็น Hot Wheels 2019อันนี้มาจากมาเลเซียนะคุณผู้ชม Made in มาเลเซียแต่ผมไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริงนี่เป็นรถดับเพลิงใช่ไหมน่าจะรถพยาบาลรถอะไรสักอย่างแล้วก็มีรถนี่รู้สึกว่าตรงนี้มันจะเล่นได้หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนี่คุณหนูมันจะมีคู่มือ Hot Wheels ครับมันจะมีอุปกรณ์ลูกเล่นอะไรหลากหลายนะครับแล้วก็เป็นรถแข่งเหมือนกัน Doggy Chase Shark Car นะต่อมานี่มีไปแล้วเมื่อกี้นี่วันนี้ด้วยโอเคมีนี่มาด้วยนะครับคัสตอม53เป็นรถออกแนวแล้วก็มีนี่ปอร์เช่เป็นรถแข่งแหละแล้วก็รถตำรวจนะรถตำรวจในเรื่องอะไรเนี่ยแต่มันเป็นก็เขียนว่าเป็นรถพยาบาลพยาบาลหรือตำรวจหรือพยาบาลแคมโรนะของเชฟโรเล็กแหละถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็มีนี่คล้ายๆ Volkswagen แต่มันไม่ใช่ Volkswagen นะคุณผู้ชมน่าจะเป็นในหนังอันนี้อะไรด็อกกี้500เป็นรถคลาสสิกโบราณของคุณดอมมันนี่ใช่ป่ะล้อยางป่ะใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะดูไม่ออกไปเร็วๆเลยขออภัยนะถ้าเกิดมันเร็วไปหรือว่าเราพูดภาษาอังกฤษหรือเราพูดอะไรที่มันพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะจ๊ะนี่รถฉลามฉลามก็ฉลามบกไปมีเป็นลายฉลามสวยนะเหมือนรถลายทหารฉลามดูต้องดูของจริงมันถึงจะสวยครับคุณผู้ชมไม่เห็นเลยมาได้ไงดูคันนู้นมาแล้วก็นี่งับเป็นรถไดโนเสาร์นะฮะเป็นแรปเตอร์เขาบอกว่าเป็นแรปเตอร์ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะน่าจะถูกนะแต่ก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษแต่ก็พออ่านมั่วๆซั่วๆไปได้นะขออภัยไว้ถ้าอ่านผิดนะจ๊ะมาแล้วรถคันนี้เลยเป็นรถJeep Starนี่ก็หลายนี่Land Rover มีทั้ง Jeep ทั้ง Land Rover นะคุณผู้ชมไปเร็วๆเลยว่า E มันมีอะไรอันนี้ Nissan 300 ZX Twin Turbo อ่านถูกไหมไม่รู้เหมือนกันแต่น่าจะเป็นของ Nissan นะจ๊ะต่อมาเลยมี Batman ว้าว Batman แล้วก็อะไรเนี่ยรถอะไรเนี่ยไม่เห็นมีคนขี่ทำอะไรได้มั่งเนี่ยแต่ข้างหลังมันมีอะไรลายอะไรไม่รู้ดูต้องมาอ่านข้อมูลดูนะครับว่ามีอะไรแต่ก็มีกระสอบต่อมาไปเร็วๆรถยี่ห้ออะไรเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคผมมีใหม่ๆแล้วคล้ายๆมอเตอร์ไซค์ออฟโรดนะจ๊ะมีนิสสันมาเหมือนเดิมก็อย่างที่บอกครับปกติมันก็อย่างที่เห็นแหละมันจะมีอย่างละ2คันในรังนะอันนี้เป็นรัง Hot Wheels รังเบสิกธรรมดาเป็น Hot Wheels รังเบสิกไม่เป็นไรต่อมาอะไรCamaro แล้วก็มีChevy Coloradoเป็นของเชฟโรเล็กแหละนะเห็นแล้วก็ไปกันต่อเลยนี่ยี่ห้ออะไรเนี่ยCondenser ATH VR แล้วก็มี Ford Mustang เยอะเหมือนกันนะ Ford Mustang ผมก็เห็นนะแล้วก็มีนี่นะจาดัสสัน S10 นะ
Mini แล้วก็มี Mercedes-Benz AMG GT3 นะแล้วก็กล้องโกโปรไว้ติดมีหลายอย่างแล้วก็มาแล้วดอนด้าดีอ่ะไม่รู้ว่าไปเร็วๆเลยแล้วการมี500เหมือนกับฟูมูล่าวันเนาะเห็นอยู่แล้วนะแล้วก็รถอะไรเนี่ยโปรเช่เหรออ่ะมันไปเร็วๆเลยนี่มีแล้วมั้งเมื่อกี้เนี่ยรถเที่ยวแล้วก็ Mercedes-Benz เฮ้ย Mercedes-Benz บอกไปแล้วนี่ GT3 นะต่อมาโอ้โหค่อนข้างจะโดนยับนะแต่ว่าไอ้พวกนี้ดีนะคุณผู้ชมแต่ว่าเขาไม่ค่อยต้องการกันแต่คุณหนูชอบแน่เลยเราจะใช้ตัวอย่างนี้เห็นนะมันจะมีตัวอย่างเงี้ยเอามาเกาะตามรถได้เลยนี่พวกนี้มันจะมีลูกเล่นเยอะแยะมากมายนี่คืออะไรนะก็มีลูกเล่นแหละผมว่านี่ไงลูกเล่นของเขาก็คือกระดกขึ้นกระดกลงกระดกขึ้นกระดกลงกระดกขึ้นเอานี่มี Volkswagen นะครับ SP2 ต่อไปอย่างเร็วๆเลยว่ามีอะไรบ้างนี่รถอะไรไม่รู้ปอร์เช่เหมือนกันปอร์เช่มา2คันปอร์เช่อ่ะมามัดดอกครับแล้วก็ปอร์เช่อีกแล้วครับท่านปอร์เช่จะหมดแล้วอันนี้อะไรเนี่ยเหมือนเมื่อกี้เลยเชฟโรเลตโคโลราโดใช่ไหมไม่รู้ดิผมอ่านถูกมั้ยไม่รู้คอฟวิตตี้อะไรก็ไม่รู้ขอโทษทีนะถ้าอ่านไม่ผิดถ้าอ่านถูกถ้าอ่านผิดเทอร์โบอะไรเราก็มีเบนซ์นะครับเบนซ์แล้วก็มีเบนซ์กับเบนซ์นี่ก็เบนซ์2คันนะAMGT อะไรก็สักอย่างสปอร์ตมันจะมีนะบอกไปแล้วมาแล้วก็มีรถฟันแล้วก็นะมันก็มีอย่างละประมาณ2คันนะครับรังหนึ่งมีซ้ำๆกันอย่างละ2คันแล้วก็มีคันนี้มาอีกคันหนึ่ง Volkswagen อันนี้เพิ่งเห็นอ่ะนี่เป็นรถเอารถอะไรขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ไหมรู้สึกว่าเขามีลูกเล่นอะไรไหมเขาไม่ได้บอกว่ามีลูกเล่นอะไรแต่โอเคนี่บ๊อบโบเป็นรถเป่าฟองมาเนี่ยอาจจะเป่าฟองเล่นได้นะน่าจริงด้วยเห็นไหมคุณผู้ชมเป็นรถเป่าฟองจริงๆด้วยฮะคุณหนูเป็นรถเหล็กที่เอาไปเป่าฟองได้นะจ๊ะอันนี้ก็มาเหมือนกันฮะมาสเตอร์เบรนหรือเปล่าก็ไม่รู้โปรเช่เหมือนเดิมนะจ๊ะมาเหลือแค่นี้แล้ว1 2 3 4 4คันสุดท้ายก็มี Ford แล้วก็มีรถคนนี้ไม่รู้ว่าชอบไม่ชอบแมงกะไซฮอนด้ามอนคี Z50 มองใครจะไปอีกโอเคนี่นะครับก็มีประมาณนี้เนอะ